เนี่ยนะครับกันว่าที่ดอกงานอีกปีนะครับเจ้าที่แบบนี้นะครับก็ปักเข้าไปตามจดหมายกันไว้ก่อนจาก
Ecco qua, perfetto. Perfetto, the soul of Italy in a wobble.
The final alignment must be perfect.